ไม่พูดแล้วกันเราอยู่เฉยสวัสดีค่ะวันนี้ลิชาร้านชำนะคะก็มาบรรยากาศแปลกๆนะคะเรามาหาปลากันใช่ไหมใช่แล้ว ไม่ใช่นะคะก็พอดีมีปาร์ตี้ในครอบครัวนิดหน่อยนะคะมีพี่ๆเพื่อนๆมีหลานชายนะคะไม่อยากออกสื่อนะคะ จะมาเล่นกีตาร์ให้เราฟังวันนี้ก็ไม่รู้ใครอยากฟังหรือเปล่าแต่เราอยากเล่นไงใช่อยากเล่นมากก็เราอยากร้องอาจจะผิดพลาดบ้างก็ขำๆนะคะเหมือนร้องเพลงตามวงเล่าอ่ะแต่อันนี้เป็นปาร์ตี้น้ำอัดลมนะคะแล้วก็ขนมเราไม่ทานเหล้านะคะ no แอลกอฮอล์ค่ะไม่ทานจริงเหรอคะจริงค่ะ งั้นเรามาร้องกันดีกว่านะคะเดี๋ยวขอเปิดเนื้อก่อนนะคะค่ะพร้อมไหมพร้อมโอเคเอาท่อนไหน ท่อนกลางเอาท่อนนี้นะค่ะโอเคนะคะเพื่อนๆอยากจะฟังแค่เพียงบางคำต่อให้มันเป็นคำพูดลาแต่ก็ยังไม่มีคำใดที่เธอให้มาอีกเลยนี่จึงเป็นเสียงกล่าวอำลาฝากมาให้เธอครั้งสุดท้ายแล้วที่นี่ไม่รบกวนและฉันจะไปให้ไกลจากกันนี่คือเสียงกล่าวอำลาฝากเอาไว้ให้เธอได้ฟังจนเธอที่รบกวนไม่หวังอะไรอีกแล้วก็ขำๆนะคะเพื่อนๆยังไงก็ฝากดิชาร้านชำด้วยนะคะแล้วก็มีเพื่อนคนนี้นะคะเขาก็จะมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะแมวมองใช่ไหมคะแมวมองค่ะอย่าลืมนะคะก็ไปแอดเฟรนด์กันได้นะคะที่ Production House นะคะหรือว่า Celebrity ดูดีนะคะหรือว่าจะเป็นลิชาร้านชำนะคะหรือว่าจะไปแอดเฟรนด์ของบุ๋มก็ได้นะคะค่ะ PCN ใช่ไหมคะค่ะก็ยังไงติดตามทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดมานะคะในลิชาร้านชำละกันเนาะไปดีกว่าอายละบ๊ายบายเหมือนคนเมา แต่ไม่เมานะโอเคบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ